วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูวุ้นมะพร้าวลูกกลมนะคะเราก็จะทำวุ้นเนี่ยให้มันเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกแก้วให้ดูน่าทานมากกว่าวุ้นตัดสี่เหลี่ยมหรือว่าวุ้นที่ใส่ถ้วยธรรมดาใช่ไหมถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำวุ้นมะพร้าวลูกกลมกันเลยค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะน้ำมะพร้าวค่ะน้ำตาลทรายและผงวุ้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูวุ้นมะพร้าวลูกกลมกันเลยนะคะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเดี๋ยวน่าจะเอาตัวผงวุ้นนะคะผสมลงไปกับน้ำตาลแบบนี้ใส่ลงไปเลยค่ะคนให้เข้ากันที่นั้นใส่ลงไปในน้ำตาลเพราะว่ามันจะช่วยให้ผงวุ้นเนี่ยมันละลายได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเราใส่ไปกับน้ำแบบผงวุ้นใส่ไปเปล่าๆอย่างเงี้ยมันอาจจะละลายยากแล้วก็อาจจะมีเป็นก้อนๆหน่อยนะคะตัวนี้ก็เป็นน้ำมะพร้าวค่ะอันนี้นั่นใช้เป็นน้ำมะพร้าวที่แบบเฉาะมาจากลูกเลยเนาะตอนนี้มะพร้าวก็ราคาไม่ได้แพงมากเราก็รอให้มันเริ่มอุ่นๆหน่อยพอมันอุ่นๆนะคะแล้วก็ใส่ตัวน้ำตาลแล้วก็ผงวุ้นลงไปค่ะตอนนี้น้ำก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวน้ำตาลที่ผสมกับผงวุ้นลงไปเลยแล้วก็คนค่ะแล้วทีนี้เราก็รอให้น้ำมันเดือดให้ตัวผงวุ้นเนี่ยมาละลายให้หมดสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าหากเราไม่รอเราทิ้งใส่ปุ๊บลงไปอย่างนี้เหมือนเราเห็นว่าเหมือนมันละลายแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันยังทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะเดี๋ยวพอเวลาเราเอาไปใส่พิมพ์แล้วก็ไปแช่ตู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไม่แข็งต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนด้วยเนี่ยมันเริ่มละลายแล้วแต่เดี๋ยวแนนขอรอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะนี่นะคะกำลังเดือดแล้วนะคะให้มันเดือดพล่านกว่านี้นิดนึงนี่เห็นไหมว่ามันจะเดือดแบบเดือดพล่านเลยเดี๋ยวพอเดือดนะคะเราก็จะปิดไว้พักไว้ทิ้งไว้สักพักอะค่ะให้เขาแบบเย็นตัวลงหน่อยเวลาเราใส่พิมพ์อะเนาะมันจะได้เสร็จเร็วขึ้นนี่ประมาณนี้แล้วก็ยกออกจากเตาได้เลยนะคะค่ะอันนี้นันก็เตรียมพิมพ์มาแล้วนะคะจะเป็นพิมพ์วงกลมแบบนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะร้านที่ขายเบเกอรี่ก็น่าจะมีนะคะสำหรับตัววุ้นมะพร้าวนะคะนั่นก็ทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยมันเข้าตู้เย็นมันก็จะไม่ดีเนาะตู้เย็นเราก็อาจจะเสียง่ายขึ้นแล้วก็ตัวเนื้อมะพร้าวนะคะเนื่องจากนั้นใช้เป็นมะพร้าวสดตัวเนื้อมะพร้าวอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะแล้วแต่เลยอันนี้นันจะใส่ครึ่งหนึ่งไม่ใส่ครึ่งหนึ่งละกันก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วใส่ไปตามช่องเลยค่ะแต่ถ้าหากใครใช้เป็นแบบน้ำมะพร้าวสำเร็จรูปกล่องอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่เนื้อก็ได้นะคะเอาตามสะดวกเนาะนี่นะคะประมาณนี้แล้วก็น้ำมะพร้าวเนี่ยจะใส่ลงไปให้เต็มพิมพ์เลยนะคะนี่นะคะพอเราใส่เต็มแล้วเราก็ปิดเลยค่ะให้มันล้นไปเลยนะคะไม่เป็นไรไอตัววุ้นที่มันล้นออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถ
แกะมันนะคะพอมันเซตตัวใช่ป่ะพอมันเซตตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถแกะแล้วก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟก็ได้ให้มันละลายอีกครั้งแล้วก็เอาไปใส่พิมพ์อีกทีได้นะคะแต่ว่าถ้าหากรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้เป็นพิมพ์นี้ใช้เป็นพิมพ์อย่างอื่นก็ได้ค่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวแนนจะขอนำตัววุ้นเนี้ยเข้าตู้เย็นก่อนนะคะให้เซตตัวสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะนี่ค่ะสำหรับตัววุ้นมะพร้าวลูกกลมนะคะแนนก็แกะออกมาจากพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะมีแบบกลมบ้างไม่กลมบ้างอันนี้แล้วแต่ถ้าหากเราอยากได้กลมมากๆใช่ป่ะอยากได้กลมทุกลูกเลยอะเราก็สามารถแกะออกมาเอาไปอุ่นให้มันแค่อุ่นๆก็พอนะคะแล้วก็ใส่พิมพ์กลับไปใหม่ได้เพราะว่ามันสามารถทำซ้ำได้ค่ะแบบนี้แต่อันนี้แนนก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะตกแต่งให้ดูแบบซัมเมอร์นิดนึงนะคะถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราได้ค่ะที่ foodtravel.tv ค่ะวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ